ตรียมรับมือพายุฤดูร้อนยังคงกระทบในวันนี้ 27 เมษายน 2568 ในวันนี้ลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและอาจมีลูกเห็บตกได้ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกเตรียมรับมือช่วงบ่ายถึงค่ำ